แต่ว่าถ้าเราฟิตก็ไม่รู้ว่าเราจะได้อีกหรือเปล่าใช่ไหมคะก็เขาถามว่าอะไรนะถ้าไม่อยากลงแข่งไฮร็อกจริงๆอาจจะเป็นชาเลนจ์ละกัน1 ครั้งในชีวิตที่รู้สึกว่ามันเป็นการทดสอบร่างกายตัวเองว่าเราสามารถทำในสิ่งที่เราเทรนคนอื่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างชาเลนจ์มากๆแล้วก็โหดมากๆเพราะว่ามันทั้งคาร์ดิโอสลับกับสเตรนจ์ทั้งหมด8 ฐานน่ะกับวิ่ง8 รอบคือถ้าถามว่ามันยากไหมก็ยากถ้าเกิดว่าเราซ้อมเราก็ทำได้ก็รู้สึกว่าเราอยากให้ท้าให้ร่างกายตัวเองดูสักครั้งหนึ่งว่าเราสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าของจริงไอ้รอบแรกๆอ่ะเหมือนร่างกายเรายังไหวเพราะว่ามันเป็นลิมิตของร่างกายเนาะแต่พอเรารู้สึกว่าเริ่มรอบหลังๆอ่ะจะไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันมาจากการที่เราต้องฝึกมีสเกดูลมีแพลนมีตารางการเทรนที่ค่อนข้างต้องรับผิดชอบอะกับวินัยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะแล้วก็ต้องมีการวางแผนทั้งเรื่องของการซ้อมการกินการวิ่งนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยคือมันทุกอย่างเลยมันทำให้เราแบบว่าการแข่งขันจะออกมาดีไม่ดีอะขึ้นอยู่กับการเราเตรียมตัวมามากน้อยขนาดไหนจริงๆแล้วเราเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมเป็นคนสอนออกกำลังกายซึ่งการหาตารางตัวเองอะมาเทรนตัวเองอะมันค่อนข้างยากมากเอาจริงๆอะใน1 สัปดาห์เตรียมตัวประมาณ3 เดือนเองแต่ว่าใน1 สัปดาห์เทรนแค่อาทิตย์ละ1 ครั้งถ้าเทียบกับ7 วัน1 ครั้งคือมันน้อยมากมาเริ่มจริงๆก็คือเริ่ม 1-2 เดือนก่อนแข่งเริ่มเทรนตามที่เราต้องแข่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับการเตรียมตัวการแข่งอะแล้วทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากอะที่ไม่เป็นตะคริวระหว่างแข่งนะเป็นตอนหลังแข่งซึ่งก็ถือว่าเราสักเซสในเรื่องของจริงๆอะในการวิ่งอะหัวใจไม่เหนื่อยเลยแต่กล้ามเนื้อไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นมันมาจากการเทรนทั้งนั้นเลยจริงๆถ้า 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะแต่ว่าต้องเน้นวิ่งเยอะๆเพราะว่าเราจะตายตอนที่เราวิ่งเพราะวิ่งมันคือการที่เราเปลี่ยนพลังงานเป็นแอโรบิกอะแล้วมันก็กับแอนาโรบิกอาจจะงงๆแต่ว่ามันคือมีการวิ่งที่มีกรดแลคติกก็คือทำให้ตะคริวขึ้นอะอันเนี้ยถ้าเกิดในสนามแข่งอะจะเห็นบ่อยมากว่าคนจะนั่งยืดกันเยอะมากเพราะว่าตะคริวขึ้นเพราะว่ามันมาจากการที่เราเทรนกล้ามเนื้อหรือว่าระบบการพลังงานในร่างกายอะไม่ถึงมันก็เลยเป็นตะคริวขึ้นซึ่งเราเป็นตอนหลังได้แล้วเป็นเยอะมากจริงๆระหว่างทางที่จะมาแข่งดีมากไม่มีการบาดเจ็บอะไรเลยจนกระทั่ง7 วันก่อนแข่งเหมือนเราผิดพลาดในเรื่องของตัวเองอุบิเหตุที่แค่แบบยกบาร์อะไรเงี้ยทำให้เราเจ็บหลังจนไม่สามารถเดินได้1-2 วันเดินไม่ได้ก็เลยซ้อมไม่ได้แล้วก็นอยมากแล้วก็จะถอดใจแล้วว่าน่าจะแข่งไม่ได้อะแล้วก็ร้องไห้ไปหลายวันคือตลกมากแต่พอเรารักษาใช่ปะเหมือนเรารู้ว่าเราเจ็บแล้วก็รักษาแล้วก็หาหมอมีกระบวนการให้ร่างกายมันฟื้นฟูจนเราสามารถมันเป็นไปได้นี่หว่าก็เลยลองสู้ดูสักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะมาแข่งซึ่งระหว่าง7 วันถึงวันแข่งอะไม่ได้ซ้อมเลยแต่ว่าโชคดีที่เราแบบเตรียมตัวมาก่อนหน้านั้นแล้วเราก็เลยมีความพร้อมนิดนึงในการมาแข่งจริงๆแล้วเน้นเรื่องของ mindset mindfulness กับความมั่นใจแล้วกันว่าเราทำได้จริงๆรอบหน้าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าใช่ไหมคะคิดว่าถ้าเกิดเราเลิกซ้อมตั้งแต่วันเนี้ยมีการวิ่งมีการเวทเทรนนิ่งมีการสเตรนท์มีการทำฝึกฟังชั่นอลร่างกายเหมือนตามที่HYROXเขาจัดคิดว่าสามารถเตรียมตัวทันเนาะก็ลองฝึกซ้อมลองหาโค้ชลองหาสถานที่ที่สามารถเตรียมพร้อมในการแข่งขันHYROXในครั้งต่อไปแล้วก็เริ่มเทรนได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือว่าใครยังแบบหาอินสปิเรชันอย่างเงี้ยก็ลองดูเพื่อนๆที่เขาแข่งHYROXกันจริงๆก็ถือว่าเป็นการเชลเลนจ์ที่อย่างหนึ่งในชีวิตละกันเนาะต้องคิดว่าเราพร้อมระดับหนึ่งแล้วกันถึงจะมาแข่งขันเพราะว่าไม่อยากให้บาดเจ็บหลังเราแข่งขันไปแล้วเพราะว่าเจ็บก็ไม่คุ้มเนาะจริงๆก็ไม่อยากให้เอาชีวิตมาเสี่ยงอยากให้เตรียมตัวให้ดีแล้วก็มาสู้กันนะคะถ้าเกิดใครมาแข่งปีหน้าก็สู้ๆค่ะสำหรับวันนี้ก็จริงๆขอบคุณตัวเองมากละกันที่เอาใจตัวเองได้ไม่ขอใจตัวเองไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าส่งกำลังใจมาให้เพราะว่าจริงๆแล้วไม่สามารถดำเนินการแข่งจนจบได้ด้วยคนเดียวได้ด้วยตัวเองคนเดียวเพราะว่าแบบทุกคนน่ารักมากแบบช่วยเราเยอะมากเนาะค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่